สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านนะครับมาพบกับ Sport and Live TH นะครับทัศนบันบันด้านกีฬาฟุตบอลกับแอดมินเจ้าของช่องนะครับสวัสดีวันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคมด้วยนะครับคลิปนี้พาทุกท่านมาพูดถึงเกมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเกมเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมากันสักหน่อยนะครับเพราะว่ามีทีมยักษ์ใหญ่ทีมในกลุ่มท็อป6ทีมในกลุ่มรุ่นแชมป์เนี่ยนะครับลงสนามกันเกือบจะครบทุกทีมนะครับแล้วผลการแข่งขันมันก็มีทั้งสมหวังแล้วก็ผิดหวังนะครับก่อนที่จะไปฟังทัศนะบ้านๆวันนี้รบกวนนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นสมาชิกช่องได้เลยครับที่ปุ่มด้านล่างนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็รีบกดนะครับเดี๋ยวเราจะมาเชียร์ฟุตบอลกันแบบเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับไม่ว่าท่านจะเชียร์ทีมไหนก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับเอาละครับเข้าสู่ประเด็นเลยนะครับเกมเมื่อคืนนี้ ผมก็บรรยาย2คู่นะครับคู่บอร์นมัธเปิดบ้านแพ้กับลิเวอร์พูล0-3แล้วก็คู่ดึกตอนเที่ยงคืนครึ่งนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดเอติฮัดสเตเดียมทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เป็นฝั่งของเรือใบสีฟ้าที่เพลียงพล้ำนะครับแพ้คาบ้านให้กับปีศาจแดงไป1-2ส่วนคู่หัวค่ำนะครับตอน1 ทุ่มครึ่งเอเวอร์ตันที่ปลดมาโคซินวาไปเรียบร้อยดันบิ๊กดังนะครับดันแคนฟูกุสันอดีตกองหน้าตำนานของทีมเองนะครับขึ้นมากลุ่มบังเหียนเป็นการชั่วคราวแล้วก็ระเบิดฟอร์มสุดยอดนะครับชนะเชลซีไป3-1นี่คือ3คู่ที่ผมจะขอพูดถึงหน่อยนะครับเริ่มกันที่คู่หัวค่ำเลยนะครับ เอเวอร์ตันนะครับก็ฟอร์มรุ่มดอนเอาจริงๆเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ช่วงปลายปี 2018 นะครับสำหรับท็อปฟรีสีน้ำเงินมีข่าวว่าจะปลดมาโคซินวาอยู่อย่างต่อเนื่องแต่พอขึ้นปีใหม่นะครับมาโคซินวาก็พยายามที่จะยกระดับเกมแล้วก็ผลงานของเอเวอร์ตันเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่สามารถลุ้นจบอันดับ7ในลีกด้วยซ้ำนะครับเบียดกับพวกวูฟแฮมป์ตันวัตฟอร์ดรวมถึงเลสเตอร์ซิตี้ก่อนที่ช่วงท้ายๆฤดูกาลนะครับ 3-4-5 นัดสุดท้ายเนี่ยจะเริ่มแผ่วลงนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าผลงานดีนะครับหลังจากที่ช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลที่แล้วเนี่ยจมอยู่ท้ายตารางแบบนี้แหละนะครับ มาปีนี้ก็เข้าอีรอบเดิมครับเข้าอีรอบเดิมทรงบางช่วงเหมือนจะดีนะครับบางช่วงเหมือนจะดีแต่ก็ดีไม่จริงแล้วที่สำคัญเนี่ยเอเวอร์ตันในช่วงปี2 ปีหลังก็มีการลงทุนไปค่อนข้างพอสมควรครับซื้อตัวที่มีความคาดหมายว่าได้มาแล้วน่าจะยกระดับเกมของเอเวอร์ตันให้มีลุ้นอย่างน้อยที่สุดก็ในพื้นที่ยุโรปนะครับยูโรปาลีกแต่เล่นไปเล่นมามันไม่ได้อย่างที่บอร์ดบริหารต้องการครับก็นำมาสู่การปลดเอเวอร์ตันหลังจากที่พ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูลในศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้ไป2-5นะครับแล้วก็ให้ดันแคนฟูกุสันขึ้นมาคุมทีมแทนแล้วก็อย่างที่เห็นครับผลงานก็จะตรงกันข้ามแล้วก็ถ้าใครได้ดูไฮไลท์หรือได้ดูเกมถ่ายทอดสดระหว่างเอเวอร์ตันกับเชลซีเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่โอ้โหคือเราไม่เห็นดันแคนฟูกุสันในมาตรของผู้จัดการทีมนะครับที่ผ่านมาคือเขาคุมชุดเล็กนั่งเป็นบอร์ดบริหารของเอเวอร์ตันหรือรวมถึงมาเป็นมือขวาน่าจะเป็นมือขวาของซินวานี่แหละนะครับก็ไม่ค่อยเห็นบทบาทกันสักเท่าไหร่แต่พอเขาเป็นนายใหญ่ปุ๊บออกแอคชั่นแบบสุดๆครับเราจะเคยเห็นบรรยากาศแบบนี้ในบางนัดของเจอร์เก้นคล็อปบางนัดของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าบางนัดของโชเซ่ มูรินโญ่ที่มีอาการดีใจหลังจากลูกทีมทำประตูได้คือทุกประตูที่เอเวอร์ตันยิงได้เมื่อคืนเนี่ยเหมือนมันทำให้เลือดสูบฉีดในร่างกายของดันแคนฟูกุสันซึ่งเขาเป็นท็อปฟิเมนตัวยงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นนักเตะเป็นอดีตกองหน้าจอมโขกเจ้าเวหาของเอเวอร์ตันมาอย่างยาวนานครับโดยเฉพาะในยุค19นะครับ ทำให้อาการที่แสดงออกมาเนี่ยผมเห็นแล้วผมอมยิ้มนะครับผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นโอเวอร์แอคติ้งอะไรนะครับกับดีใจตามแฟนๆของเอเวอร์ตันโดยซ้ำว่าเฮ้ยพวกคุณอาจจะไม่ต้องไปแสวงหาผู้จัดการทีมคนไหนไกลเอานี่แหละดันแคนฟูกุสันนี่แหละเหมือนอย่างที่แมนยูตั้งโซชาเหมือนอย่างที่เอเวอร์ตันตั้งเฟเดริกขออภัยเหมือนอย่างที่อาร์เซนอลตั้งเฟเดริก ลุงเบิร์กแล้วก็เหมือนอย่างที่เชลซีตั้งแฟรงค์ แลมพาร์ดเอามันพวกอดีตนักเตะตำนานนี่แหละนะครับมันน่าจะรู้รากเหง้าแก่นแท้ของทีมเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็
เป็นฝ่ายของเอเวอร์ตันที่ทำได้ดีกว่าเชลซีนะครับเชลซีโดยรวมก็เหมือนเดิมครับมันคือครองบอลเยอะเปิดเกมรุกเข้าใส่มากโอกาสยิงนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายแล้วคือเกมรับที่ยังมีปัญหานะครับทุกประตูที่เสียเราจะสังเกตเห็นว่าคลาสของคริสเตนเซนกับเคอร์ซูมาเนี่ยมันยังไม่พอที่จะยกระดับของเชลซีให้ถึงขนาดขึ้นมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ได้นะครับถ้าจะมองกันระยะยาวนะครับมองอีกมุมหนึ่งครับช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เชลซีก็ได้พ้นโทษแบนการซื้อตัวเรียบร้อยนะครับหลังจากที่ศาลกีฬาโลกได้ตัดสินออกมาแล้วว่าลงโทษเชลซีแค่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาห้ามซื้อตัวนะครับเพราะว่าจริงๆโทษเนี่ยมันจะคาบเกี่ยวตลาดหน้าหนาวนี้ด้วยแต่ว่าศาลกีฬาโลกเขาเรียกอะไรยกอุทธรณ์มั้งผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนั่นแหละเอาเป็นว่าเชลซีเนี่ยพ้นโทษแบนแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่าแฟรงค์ แลมพาร์ดก็คงจะเริ่มวางแผนที่จะดึงพวกตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟที่มีคลาสระดับโลกเข้ามานะครับเพื่อสนับสนุนทั้งเคิร์ซูมาและก็คริสเตนเซนที่ต้องบอกว่ากระดูกยังไม่ถึงนะครับกับการที่จะเป็นกำลังหลักของทีมแล้วก็พาเชลซีมีลุ้นแชมป์รายการใหญ่ๆนะครับอาจจะรวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับพอมันถึงเข้าสู่ช่วงกดดันเกมมันต้องกดดันบีบหัวใจอะไรพวกนี้นักเตะเหล่านี้อาจจะแบกรับทีมไม่ไหวนะครับก็สรุปดีใจกับเอเวอร์ตันที่ชนะแล้วก็เชลซีที่ฟอร์มยังไม่คงเส้นคงวาแต่ก็ยังเกาะอันดับ4อยู่เรื่อยๆแต่ก็ชะล่าใจไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าแมนยูมาแล้วสเปอร์มาแล้วเพราะฉะนั้นเชลซีต้องระวังหลังให้เยอะข้างหน้าอาจจะยังพอมองเห็นทางนิดหน่อยเพราะว่าแมนซิตี้นำหน้าอยู่แค่3แต้มแต่ข้างหลังนี่อาจจะดูว่านำเข้า5แต้ม6แต้มแต่เผลอไม่ได้ครับเพราะว่าแม้กระทั่งในบ้านเชลซีก็ยังมีฟอร์มที่ไม่น่าไว้วางใจนะครับเพราะนั้นต้องรีบแก้ไขโดยด่วนในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้นะครับสำหรับแฟรงค์ แลมพาร์ดไม่งั้นอาจจะหลุดท็อป4ได้เหมือนกันมาถึงคู่ที่2ตอน4 ทุ่มนะครับ FC บอร์นมัธเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลจ่าฝูงที่ยังไม่แพ้ใครนะครับชนะมา14เกมเสมอ1นะครับหลังผ่าน15เกมแรกลงทำศึกหน้าที่16กับบอร์นมัธฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยมีการโรเตชันเหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะพวกบรรดาตัวหลักๆนะครับแบ็คขวามีเปลี่ยนแปลงให้โจโกเมสลงเล่นแทนเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ที่ถูกดรอปอยู่ข้างสนามผู้รักษาประตูอาร์เดียนได้ลงเล่นนัดเจอเอเวอร์ตันกลางสัปดาห์นะครับอลิสัน เบเกอร์หายจากโทษแบนพ้นจากโทษแบนกลับมาก็ประจำการที่เดิมตรงกลางนะครับมีเจมส์ มิลเนอร์ที่ยังเป็นตัวจริงหลังจากนัดที่เจอกับเอเวอร์ตันนะครับที่เหลือก็เป็นจอร์แดน เฮนเดอร์สันกับนาบีเกต้าที่หายเจ็บกลับมาครับรวมถึงกัปตันเฮนโดรับบทตัวโฮบอลนะครับตำแหน่งหมายเลข6แทนที่ของฟาบิโญที่เจ็บอยู่นะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรับไปส่วน3ประสานแดนหน้าเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับจากเกมที่ชนะเอเวอร์ตันดิว่าโอริกิซาริโอ มาเน่เชอร์แดน เชอร์กิรีนั่งอยู่ที่ข้างสนามนะครับแล้วก็เป็นโอกาสของบ๊อบบี้ โรเบโต ฟิมิโน โมซาลาห์แล้วก็อเล็กซ์ ออเรนจ์ แชมเบอร์เลนนะครับที่สวมบท3ประสานในแดนหน้าแล้วก็เป็นฝั่งของลิเวอร์พูลที่ออกสตาร์ทเกมมาในครองบอลเยอะกว่าก็จริงนะครับแต่มันดูยังติดขัดแฟนลิเวอร์พูลที่เข้ามาเชียร์บอลกับผมก็คอมเมนต์กันแบบอึดอัดนะครับผมพากบอลไปสัญญาณก็ไม่ค่อยดีไปก็ดูจะอึดอัดพอสมควรนะครับแต่ว่าจนแล้วจนรอดครับเราก็ได้กัปตันทีมเฮนโดครับคนที่แฟนลิเวอร์พูลหลายๆคนนี่ยี้กับผลงานแต่สำหรับผมเชื่อมั่นในการตัดสินใจของผู้จัดการทีมนะครับเฮนโดอาจจะไม่ใช่นักเตะที่ฟอร์มเลิศเลอเพอร์เฟกต์ถูกยกย่องอะไรมากมายแต่เขาคือคนที่ปิดทองหลังพระเช่นเดียวกับเจมส์ มิลเนอร์นะครับเมื่อคืนนี้ลูกปลดล็อกเนี่ยมาประมาณสักนาทีที่34เศษนะครับเอเดอร์สันที่เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนะครับได้บอลในแดนตัวเองนะครับเห็นโอกาสอันเหมาะเจาะทางด้านซ้ายเมื่อคืนนี้เป็นอเล็กซ์ ออเรนจ์ แชมเบอร์เลนนะครับริมเส้นด้านซ้ายด้านขวาเป็นโมซาลาห์ตรงกลางเป็นฟิมิโนแล้วสบโอกาสเฮนเดอร์สันก็ตักบอลโด่งนะครับถ้าใครพอจะนึกภาพได้ดูไฮไลท์นัดที่ลิเวอร์พูลชนะเอเวอร์ตันลูกที่3ลูก 3-1 นะครับ ลูกที่ดิยัน ล็อบเลนเปิดยาวจากแดนหลังให้ดิว่าโอริกี้ดูดลงมาแล้วก็แปรข้ามตัวของจอร์แดน ทิกฟอร์ดเนี่ยนะครับเมื่อคืนนี้ลูกที่เฮนเดอร์สันเปิดคล้ายๆกันครับเปิดจากแนวรับของตัวเองคือเปิดในแดนของตัวเองนะครับลูกพุ่งโด่งไปที่
กรอบเขตโทษของบอร์นมัธแล้วก็เป็นทางด้านของอเล็กซ์ แชมเบอร์เลนที่ปรีเข้าไประหว่างช่องว่างระหว่างเซนเตอร์ฮาล์ฟกับวิงแบ็กของบอร์นมัธทางด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายของลิเวอร์พูลนะแต่เป็นด้านขวาของบอร์นมัธแล้วก็จิ้มบอลผ่านมือแรมสเตลผู้รักษาประตูของบอร์นมัธเข้าไปให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำนะครับในนาทีที่ 35ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ปลดล็อกหลังจากนั้นลิเวอร์พูลดูง่ายขึ้นครับดูง่ายขึ้นอีกไม่นานครับนาทีที่น่าจะ39นะครับ39หรือ41จำไม่ได้แล้วนะครับน่าจะ39ก็เป็นขออภัยมันน่าจะเป็นช่วงนาทีที่41นะบางทีเรื่องจำเวลาไม่ค่อยได้อีกแล้วนะครับทีนี้เกมของลิเวอร์พูลก็เป็นโอเพนเพลย์ครับนะเซตขึ้นมาบอลอยู่ที่โมซาลาเล่นกับนาบีเกต้าครับก็เป็นซาลาที่ดึงจังหวะหลอกคือเมื่อคืนนี้ลูกที่ซาร่าแอสซิสต์ให้เกต้าต้องชมนะครับเขาหันหลังให้ประตูแล้วก็มีผู้เล่นของบอลมัดเข้ามาประกบตัวใน1คนและอีกคนหนึ่งก็พยายามจะเข้ามาช่วยแต่ซาร่าดึงจังหวะนิดเดียวเห็นเกต้าแลบหลังก็ตอกส้นให้เลยนะครับแล้วเกต้าก็ยิงผ่านมือแรมสเตลเข้าไปเป็น 2-0 ให้กับลิเวอร์พูลจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับแล้วก็เริ่มครึ่งหลังมาได้อีกไม่นานก็เป็นทีของโมซาร่าบ้างนะครับคนที่จ่ายให้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับคราวนี้เป็นนาบีเกต้าที่แอสซิสต์คืนนะครับเรียกว่าเป็นคู่หูคู่ใหม่ก็ได้นะครับสำหรับซาร่ากับนาบีเกต้าก็เป็น3ประตูของลิเวอร์พูลรวมถึงเก็บคลีนชีทได้นะครับเมื่อคืนนี้เกมรับมีปัญหาในช่วงสักประมาณนาทีที่37-38นะครับที่เดียัน ร็อบเลนมีปัญหาการบาดเจ็บคือตามรายงานข่าวหลังเกมเนี่ยเหมือนกับมีการบอกว่าร็อบเลนเองเนี่ยอยากจะเล่นจนจบเกมแต่เจเคไม่อยากเสี่ยงครับพอรู้ว่ามีการบาดเจ็บปุ๊บก็มันเหลือกองหลังแค่นี้ครับคือถ้าร็อบเลนเจ็บหนักไปอีก1คนเนี่ยกองหลังเซนเตอร์ฮาล์ฟอาชีพของลิเวอร์พูลจะเหลือแค่ฟานไดกับโกเมสเพราะว่าเจอมาติฟเนี่ยก็ยังไม่มีกำหนดคืนทีมนะครับเพราะฉะนั้นเจเคไม่รอให้หมดเวลาครึ่งแรกหรือไม่เสี่ยงให้เล่นจนจบเกมนะครับก็ถอดร็อบเลนออกแล้วก็รีบเอาไปสแกนเลยนะครับแล้วก็ขยับทางด้านของโจโกเมสเนี่ยมาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่กับฟันไดแล้วก็ให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ลงไปประจำการเดิมทางด้านขวานะครับจะสังเกตเห็นว่าเกมเมื่อคืนนี้นะครับพอโกเมสขยับมาเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยฟอร์มดีกว่าตอนช่วงนี้เขายืนวิงแบ็กนะครับตอนยืนวิงแบ็กขวาประมาณสัก30 กว่านาทีผลงานคือเทียบกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยคนละเรื่องครับเกมรับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เติมเกมรุกนี่ไม่ต้องพูดถึงครับมีโอกาสที่จะสัมผัสบอลบ่อยมากแต่ก็ไม่ค่อยเป็นประโยชน์กับทีมจนพอขยับเข้ามาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยพอได้อยู่ใกล้กับพ่อปู่มหามุนีฟันไดของพวกเราเนี่ยก็รู้สึกโกเมสนิ่งขึ้นนะครับนี่มันคืออิทธิพลที่ฟันไดแผ่ไปถึงเพื่อนๆที่อยู่รอบกายเขานะครับก็ดีครับมองเป็นเรื่องดีก็ดีเหมือนที่ผมพูดในไลฟ์นั่นแหละว่าถ้าโจโกเมสได้เล่นคู่กับฟันไดก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเขาน่าจะได้เรียกความมั่นใจกลับมาเพราะว่าถ้าเล่นเป็นวิงแบ็กเนี่ยมันไม่ค่อยได้ใกล้ชิดเท่าไหร่นะครับอาจจะได้สื่อสารกันบ้างแต่มันไม่ค่อยใกล้ชิดเท่าไหร่นะครับก็ดีนัดหน้าถ้าจำไม่ผิดลิเวอร์พูลน่าจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับวัตฟอร์ดนะครับถ้าเป็นไปได้ร็อบเลนยังไม่หายดีก็โกเมสนี่แหละครับแต่ก่อนที่จะถึงเกมนัดหน้ากลางสัปดาห์นี้นะครับคืนวันอังคารนี้พวกเรามีศึกหนักครับกับการบุกไปเยือนเซาท์สบวร์ตัดสินยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับแพ้โอกาสตกรอบสูงมากนะครับมีเงื่อนไขสกอร์ที่แพ้ได้เนี่ยแค่ประตูคือ4-5นะครับซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากที่จะยิงกันขนาดนี้นะครับถ้าเป็นสกอร์ต่ำกว่านั้นมีโอกาสร่วงสูงรวมถึงถ้าแพ้เกินช่องว่างเกิน1ประตูก็ตกแน่นอนนะครับแต่ถ้าเสมอหรือชนะเซาท์สบวร์ได้ก็เข้ารอบแน่นอนเหมือนกันเดี๋ยวตามลุ้นกันต่อนี่คือผลงานของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็เก็บคลีนชีทเป็นนัดที่3ในฤดูกาลหลังจากที่เคยเก็บมาได้เหนือเบอร์ลี่แล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคืนนี้ก็เก็บได้กับ FC บอร์นมัธอีกนะครับ เก็บ3คะแนนเกมนี้ลิเวอร์พูลเล่นก่อนแมนซิตี้กับเลสเตอร์เล่นคืนนี้นะครับวันอาทิตย์ส่วนซิตี้อย่างที่ทราบเล่นคู่ดึกลิเวอร์พูลหนีไปเป็น43แต้มนำหน้าแมนซิตี้14แต้มนำหน้าเลสเตอร์11แต้มเป็นอะไรที่หอมหวานสำหรับเดอะคอปมากๆนะครับแล้วพอคู่ดึกมันก็เป็นเกมใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะลงทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้กับยูไนเต็ดนะครับผมก็ฝืนร่างกายบรรยายวันนี้บอกเลยครับนอนทั้งวันนั่งอัดคลิปนี่ยังไม่ได้กินข้าว กินกาแฟไปกระป๋องเดียวนะครับคือหลับยาวเลยนะครับเหนื่อยมากไม่ว่ากันคุยกันต่อ
แมนซิตี้เมื่อคืนนี้ลงเล่นกับแมนยูมีการปรับทัพในแดนหน้าเนี่ยนิดหน่อยครับก็คืออย่างเช่นเบเรโดซินวาที่นั่งนัดที่แล้วก็ให้ก็ได้ลงมาเล่นแทนนะครับแล้วก็ดรอปริยัตมาเรสไปส่วนกลางรับก็เป็นโรดรีเหมือนเดิมนะครับดรอปอิวคายกูโดกันนะครับก็ที่เหลือก็เป็นพวกดาวิดซินวานะครับคิวินเดบรอยเหมือนเดิมแต่หลังก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนครับเท่าที่มีเปลี่ยนก็น่าจะเป็นอังเคลินโญนะครับได้ลงมาเล่นแล้วก็เซนเตอร์ฮาล์ฟก็เท่าที่มีครับจอห์นสโตนกับแฟร์นันดินโญรวมถึงคลายวอลเกอร์ที่เล่นเป็นวิงแบ็กขวานะครับกองหน้าก็กาเบรียลเคซุสสเตอร์ลิงแล้วก็ใครหนึ่งคนนะเบรนาร์โดซินวาขออภัยนะครับตามนี้แล้วก็เกมพอมันเริ่มมาเนี่ยนะครับแมนยูข่าวดีก็คือได้อองโตนี่มาซิยาลกลับมาแล้วก็ลงยืนเป็นหน้าเป้าเลยนะครับมีสกอตต์แบ็กโทมิเน่จับคู่ในแดนกลางปัดกวาดหน้าแผงแบ็กโฟคู่กับเฟร็ดนะครับเริ่มเกมเราจะสังเกตเห็นเลยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครองบอลบุกเยอะกว่าก็จริงนะครับแต่จังหวะเข้าทำเนี่ยมันติดขัดดูไม่ไหลลื่นนะครับอาการเดียวกับวันที่แมนซิตี้แพ้วูฟแฮมป์ตันคาบ้านตัวเองนี่แหละครับด้วยสกอร์0-2วันนั้นแพ้มาป่า0-2นะครับอาการคล้ายๆกันครองบอลบุกแทบจะอยู่ฝั่งเดียวแต่ว่าจังหวะเซตเข้าทำมันไม่เนียนมันไม่นิ่งแล้วสุดท้ายก็โดนเกมโต้กลับของทีมเยือนเนี่ยลงโทษเกมเมื่อคืนนี้ก็เช่นกันครับคนที่ต้องได้รับเครดิตในช่วงต้นของแมนยูคือสกอตต์แม็กโทมิเน่นะครับที่จะทำให้เกมรับของปีศาจแดงเนี่ยนิ่งแล้วก็ไม่โดนแมนยูโจมตีทั้งที่แมนซิตี้บุกเยอะกว่าแต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเมื่อคืนนี้โอกาสเซฟของดาวิด เดคิอาเนี่ยไม่มีเลยครับถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ15นาทีแรกหรือ20นาทีแรกเนี่ยคนที่เซฟประตูเป็นอุตลุดคือเอริสันของแมนซิตี้ครับโดนทั้งดานิเอลเจมส์โดนทั้งมาคัสแรดฟอร์ดนะครับที่เติมขึ้นมายิงแล้วก็ต้องใช้เอริสันเนี่ยทุบทิ้งออกไปนะครับสุดท้ายแล้วก็มีจุดโทษปัญหานะครับจุดโทษปัญหาก็คือจังหวะที่เบเรโดซินวาครับเข้าไปสกัดจากทางด้านหลังต้องบอกว่าทางด้านข้างนะครับด้านข้างเยื้องมาทางด้านหลังของมาคัสแรดฟอร์ดซึ่งตอนแรกเนี่ยผู้ตัดสินไม่ได้เป่าเป็นจุดโทษนะครับแต่ก็มีการเรียกดู VAR ช่วยแล้วก็นำมาซึ่งจุดโทษของแมนยูในนาทีที่23ขึ้นนำในช่วงครึ่งแรกพอดีนะครับก็ถือว่าจังหวะนี้เบเรโดซินวาเสียค่าโง่แล้วกันนะครับเพราะว่าคนที่บังแรดฟอร์ดอยู่นี่ก็ยังมีจอห์นสโตนอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ก็เข้าบอลชงฉางเองแล้วไม่โดนบอลด้วยนะครับผ่านไปจังหวะจุดโทษนี้เคลียร์นะครับหลังจากนั้นมาไม่นานแมนซิตี้ก็เหมือนจะเมาหมัดครับในช่วงท้ายของครึ่งแรกก็มาโดนอองโตนี่มาซิยาลยิงเพิ่มแทบจะแหวกกลางระหว่างบรรดาผู้เล่นของแมนซิตี้ในกรอบเขตโทษเลยนะครับสำหรับมาซิยาลก็ยิงผ่านมือเอเดสันเข้าไปให้แมนยูนำแมนซิตี้เนี่ย2-0นะครับแล้วมันก็มีจังหวะปัญหาเกิดขึ้นอีกนะครับก็คือจังหวะที่แมนซิตี้เนี่ยพยายามเปิดบอลจากริมเส้นด้านหลังนะครับในกรอบเขตโทษด้วยนะครับหักเข้ากลางมาแต่เฟร็ดที่ผวาเข้าไปบล็อกเนี่ยนะครับเป็นจังหวะที่เขาผวาเข้าไปแล้วก็ตัวเขาเอียงลงกับพื้นแล้วมือเขาเนี่ยไปสัมผัสพื้นแล้วนะครับสัมผัสพื้นแล้วก็เหมือนกับเป็นธรรมชาติของการที่คนเราล้มมาแหละมันจะต้องมีสัญชาตญาณของการป้องกันตัวเองก็คือเอามือเนี่ยค้ำพื้นไว้และไอ้มือที่ค้ำนี่แหละนะครับมันก็ไปบังวิถีของบอลนะครับทำให้บอลที่ถูกเปิดเข้ามาเนี่ยมันไม่ไปถึงผู้เล่นของแมนซิตี้ซึ่งมีเควินเดบรอยน์รออยู่นะครับผู้เล่นของซิตี้รวมถึงเป๊ปเองนะครับพยายามที่จะฟ้องผู้ตัดสินให้เช็ค VAR นะครับก็เช็คแล้วแต่ก็ยังยืนยันคำเดิมว่ามันไม่ใช่จุดโทษเขาก็ให้เหตุผลว่านะครับมันเป็นธรรมชาติของคนที่ล้มแล้วมือเนี่ยมันถึงพื้นก่อนนะครับแต่ถ้ามือยังไม่ถึงพื้นแล้วไปโดนบอลอันนี้เขาจะให้นะครับผมก็เลยยังสับสนอยู่ว่าแล้วก่อนจะเปิดฤดูกาลเนี่ยนะครับมีการออกมาประกาศว่ากฎกติกาใหม่ของพรีเมียร์ลีกนะครับลูกฟุตบอลโดนมือของฝ่ายไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรับหรือฝ่ายรุกนะครับก็จะต้องเป็นลูกฟาวล์ไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะครับนี่คือกฎที่มันประกาศออกมาตอนเปิดฤดูกาลแต่พอเริ่มฤดูกาลแล้วมีการนำ VR มาใช้ด้วยมันก็ยังมีปัญหาว่าสุดท้ายแล้วก็ยังต้องยึดคำตัดสินของผู้ตัดสินเหมือนเดิมมาแหละว่าต
กลงตั้งใจหรือไม่ตั้งใจตกลงจะให้จุดโทษหรือไม่ให้จุดโทษโดยที่ไอ้กฎที่ว่านั่นนะผมยังเคยทำคลิปอยู่เลยก็เลยไม่รู้ว่าผมทำคลิปผิดหรือว่าข่าวสารมันผิดหรือว่ายังไงกันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับถือว่าเป็นแมนซิตี้เจ้าบ้านที่เสียผลประโยชน์ไปนะครับจากการไม่ได้จุดโทษลูกนั้นนะครับส่วนครึ่งหลังแมนซิตี้ก็พยายามโหมบุกหนักครับจนมาช่วงท้ายก็มาตีไข่แตกได้นะครับจากโอตาเมนดี้เดี๋ยวพูดถึงนิดนึงก่อนที่โอตาเมนดี้จะลงมาเนี่ยจอห์นสโตนก็เจ็บอีกนะครับแมนซิตี้ตอนนี้อาการหนักกว่าลิเวอร์พูลอีกในตำแหน่งกองหลังก็คือเหลือเพียงแค่เฟร์นันดินโญที่เป็นธรรมชาติกลางรับแต่ต้องมาหัดเล่นเป็นเซนเตอร์กับโอตาเมนดี้ครับตอนนี้นะครับจอห์นสโตนเจ็บอีกแล้วนะเจ็บอีกแล้วสงสัยจะมีแฟนเป็นพยาบาลแน่เลยนะครับเจ็บปอดแอดตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วสำหรับจอห์นสโตนมาจนถึงช่วงท้ายนั่นแหละครับได้ลูกเตะมุมแล้วก็เป็นโอตาเมนดี้โหม่งเข้าไปเหลือประมาณสักนาทีที่84 85นะครับจังหวะที่โอตาเมนดี้โหม่งตีไข่แตกให้แมนซิตี้หลังจากนั้นก็เอติฮัดลุกเป็นไฟครับแมนซิตี้โหมกระหน่ำใส่เอาอีคายกูดูกันลงมาเสริมเกมรุกนะครับพยายามที่จะบุกกดดันใส่แมนยูบุกแล้วบุกอีกบุกแล้วบุกอีกนะครับก็นั่นแหละมันก็ยังมีจังหวะปัญหาที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่คือลูกที่มันโดนมือของเฟรดนั่นแหละแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้นะครับเมื่อคืนนี้แมนซิตี้ครองบอลเยอะกว่าโอกาสเยอะกว่าแต่จังหวะที่มันบอลเข้ากรอบเนี่ยน้อยกว่าแมนยูทีมเยือนและที่สำคัญคือยังไงดีล่ะจังหวะโอเพนเพลย์DKR มีเซฟแค่ช่วง5นาทีสุดท้ายนะตลอดทั้งเกมเนี่ยDKR มีจังหวะเซฟแบบจะเลยนะน่าจะช่วง5นาที10นาทีสุดท้ายก่อนจบเกมทั้งที่ก่อนหน้านั้น80นาทีเนี่ยกลายเป็นเอเดสันที่มีโอกาสเซฟลูกยิงในจังหวะโอเพนเพลย์ของฝั่งแมนยูมากกว่าเจ้าบ้านซะอีกซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกแล้วก็จบเกมนี้แมนซิตี้แพ้แมนยูคาบ้าน1-2แต้มตามหลังลิเวอร์พูล14แต้มหลังจากผ่าน16เกมที่ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่เยอะมากแล้วก็ตอนนี้แมนซิตี้พลาดอีกไม่ได้แล้วนะครับเพราะสถิติแพ้เท่ากับฤดูกาลที่แล้วคือแพ้4นัดปีที่แล้วซิตี้ก็แพ้4นัดแล้วก็เป็นแชมป์ด้วยการมีแต้มเหนือลิเวอร์พูล1แต้มนะครับตอนนี้ยังไม่พูดถึงละแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แมนซิตี้พลาดอีก1นัดเดี๋ยววันนั้นผมจะมาพูดถึงเรื่องแชมป์ไม่แชมป์ของลิเวอร์พูลนะครับกลายเป็นว่าตอนนี้ทีมที่จะลุ้นแชมป์กับลิเวอร์คงจะต้องเบรกแมนซิตี้เอาไว้ก่อนนะครับมาคุยถึงจิ้งจอกสยามที่จะลงสนามในคืนนี้ที่จะบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าตอน3 ทุ่มเดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรเราอาจจะมาเจอกันนะครับตอนนี้แมนเลสเตอร์นะครับมีแต้มตามหลังลิเวอร์พูลอยู่11แต้มแล้วก็มีแต้มนำหน้าแมนซิตี้อยู่3แต้มทั้งที่แข่งน้อยกว่าด้วยถ้าหากคืนนี้เลสเตอร์ชนะแอสตันวิลล่านะครับจะทิ้งห่างแมนซิตี้ไปเป็น6แต้มนี่คือช่องว่างระหว่างอันดับ2กับอันดับ3นะครับแมนซิตี้แทนที่จะมาพุ่งเป้าไล่ลิเวอร์พูลตอนนี้กลายเป็นว่าต้องมาไล่เลสเตอร์อันดับ2แทนนะครับส่วนเลสเตอร์ถ้าชนะนะครับก็จะมีแต้มตามหลังลิเวอร์พูลลดช่องว่างจาก11เหลือเพียงแค่8แต่ถ้าพลาดก็ไปคลุกคลีกันเอาเองนะครับทั้งอันดับ2อันดับ3อันดับ4นะครับว่าพวกแมนยูสเปอร์ที่ชนะไล่หลังขึ้นมาเนี่ยจะไล่ตามทันหรือเปล่านะครับส่วนกลุ่มบนในกลุ่มพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเลสเตอร์แมนซีเชลซีจะสามารถรักษาระดับขอบกลุ่มกันเอาไว้ได้หรือเปล่าแต่นี่เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะส่วนคืนนี้เดี๋ยวตามลุ้นฟอร์มจิ้งจอกสยามกันนะครับว่าจะจบแบบไหนก็คลิปนี้ฝากไว้ยาวๆเลยนะครับกับการเก็บตกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่16ที่มันมีประเด็นให้พูดถึงเยอะเหลือเกินนะครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นสมาชิกช่องด้วยนะครับสวัสดีครับ